รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ครับที่ต้องพาคนที่ผมรักมาต้องมาเสี่ยงอันตรายด้วยครับเจเล็กไม่สมควรที่ต้องมาเจอในเหตุการณ์แบบนี้ครับไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่าปกติจะไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นครับแล้วพอเกิดเหตุการณ์ที่มีการปะทะกันในหัวตอนนั้นผมคิดว่าถ้าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้เป็นผมแค่คนเดียวครับผมอยากให้เจเล็กรอดออกไปจากนี้ให้ได้ครับตอนที่พี่เจนโดนยิงที่โกดังที่เราไปขอให้เขาพาไปดูการทำเฟเวอร์ครั้งแรกเรารู้สึกช็อกมากเพราะว่าเราไม่เคยเห็นคนโดนยิงกับตาแล้วยังเป็นคนที่เรารักอีกเรารู้สึกเราทำตัวไม่ถูกเราเป็นห่วงเขามากจนไม่รู้จะทำยังไงได้เลยอ่ะแต่ว่าพี่เจนอ่ะเขาบอกว่าเขาเจอเรื่องแบบนี้มาบ่อยแล้วเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนที่มีสติแล้วก็บอกให้เราอ่ะไปขับรถไปโรงพยาบาลเราก็ยังแบบรู้สึกว่าเราจะต้องมีใครตามเรามาหรือเปล่าเราก็ยังกลัวอยู่แล้วเราก็แบบเฮ้ยพวกนั้นมันเป็นใครมันจะตามเรามาไหมพี่เจนก็บอกไม่เป็นไรมันเรียบร้อยแล้วเราก็เชื่อเขาไปแล้วเขาก็โทรหาคุณหมอพี่หมอรามก็พี่หมอรามเป็นหมอที่พี่เจนไว้ใจใช่แต่เราอ่ะไม่เคยเจอคืออาการที่เห็นตอนก่อนที่จะเข้าไปในโรงพยาบาลมันหนักมากๆพอเขาฟื้นมาเราก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะขอให้เขาเลิกใช้ชีวิตแบบนี้ได้ไหมเพราะเราเป็นห่วงเขาจริงๆรู้สึกดีใจครับที่เราสองคนปลอดภัยแล้วก็ได้เห็นเจเล็กมานอนเฝ้าด้วยรู้สึกอบอุ่นแต่ก็ยังรู้สึกผิดที่ยังพาเขามาเสี่ยงอันตรายแบบนี้ครับมันมาไกลแล้วครับจนกว่าที่จะเลิกไปแล้วครับเพราะว่ามันคือธุรกิจก็เหมือนชีวิตของผมไปด้วยกันครับมันมาไกลกว่าที่จะเลิกเหมือนกันครับพี่เจนบอกว่าเขาหยุดไม่ได้เขาเลิกทำอะไรแบบนี้ไม่ได้เรารู้สึกเสียใจนะเพราะว่าต่อให้เป็นเราขอก็จะเลิกไม่ได้ใช่ไหมพอเราเสียใจแล้วเขาบอกว่าไม่ได้จริงๆเขามาไกลเกินกว่าจะเลิกเราก็ผิดหวังที่ขนาดเราขอขนาดนี้เขายังไม่เลิกอ่ะก็เลยตอบโมโหเขาไปว่าก็ขอให้พี่โชคดีแล้วกันเราเป็นห่วงเขาเรารักเขาเราไม่อยากให้เขาเป็นอะไรไปแต่เตือนดีๆก็แล้วเขาก็ไม่เลิกเราก็เลยแบบประชดกลับรู้สึกก็ยิ่งเป็นเจเล็กขอเนี่ยทำให้ผมมีแวบหนึ่งที่อยากให้ผมเลิกทำนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พาเจเล็กไปเสี่ยงอันตรายเหมือนกันครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมก็อยากจะหยุดเหมือนกันแต่พอกลับมาคิดสุดท้ายแล้วผมมาไกลกว่าที่ผมจะเลิกแล้วครับเพราะว่ามันคือชีวิตของผมครับมันเลยทำให้ผมเลิกไม่ได้ครับถึงแม้ว่าผมจะเจ็บปวดในการปฏิเสธครั้งนี้ก็ตามครับแต่ผมก็ต้องยอมทำครับถ้าพี่เลือกชีวิตแบบนี้เจนขอให้พี่โชคดีแล้วกัน